พามาดูการทำประตูรางเลื่อนแขวนด้านบนนะครับเป็นขนาดใหญ่นะ5 คูณ 5 เมตรกว้าง5สูง5นะครับพามาดูว่าเรามีเทคนิควิธีการทำประตูรางเลื่อนบนอย่างไรนะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปดูให้แบบชัดๆเลยนะครับท่านจะได้เลือกใช้ให้มันถูกต้องและเหมาะสมนะครับใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยครับหรือ Happy บ้าน0 8 7 0 2 1 3 2ถ้าไม่ใช่ @Happy บ้านตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปรับชมกันดีกว่าครับนี่คือประตูสไลด์รางเลื่อนบนนะครับหรือรางแขวนบนขนาดหน้ากว้าง5 เมตรสูง5 เมตรทุกท่านจะเห็นว่าเป็นประตูเลื่อนขนาดใหญ่ที่เราใช้สำหรับการเข้าออกรถใหญ่ๆนะครับสำหรับประตูนี้ประตูเนี่ยหลักๆเราสามารถเลือกได้2แบบคือประตูสไลด์นะครับกับประตูม้วนนะครับเป็นเมนหลักเลยสไลด์เนี่ยอาจจะมีรางเลื่อนบนแบบหลังนี้รางเลื่อนบนแต่ถ้าบางหลังโครงสร้างมันไม่ได้ออกแบบสำหรับเลื่อนบนทุกท่านก็ต้องไปเลื่อนพื้นแทนนะมันก็มีข้อดีข้อเสียของพื้นกับบนนะเดี๋ยวไว้ค่อยคลิปอื่นแต่วันนี้ผมจะบอกว่าม้วนกับแขวนอย่างเงี้ยมันต่างกันอย่างไรนะครับเอาอันดับแรกก่อนรางเลื่อนแขวนเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องน้ำหนักมันต้องหนักกว่าประตูม้วนมอเตอร์อยู่แล้วที่เรากดปุ่มรีโมทแต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับผมก็สามารถเลื่อนปิดได้ด้วยตัวคนเองด้วยมือเดียวนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้แรงนิดนึงไม่ได้ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวนะครับเห็นมันก็จะออกแรงประมาณนี้แล้วก็จะปิดก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเป็นประตูรางเลื่อนแขวนหลายๆท่านจะกังวลเรื่องการตกของประตูนะครับถ้าเป็นรางพื้นเนี่ยหลักๆคือพื้นซุดนะมันเลยตกด้านบนเหมือนกันถ้าด้านบนซุดมันจะตกแต่มันซุดไม่ได้นะเพราะหลักๆคือโครงสร้างประตูเนี่ยเราแขวนอยู่กับโครงสร้างเสาอาคารดังนั้นถ้าประตูจะซุดคือบางทีเสาอาคารต้องซุดหรือตัวลูกล้อกับตัวเกี่ยวของลูกล้อเนี่ยหลุดออกมาอันนั้นมันถึงจะซุดนะครับแต่ถ้าออกแบบให้แข็งแรงเนี่ยโอกาสซุดต้องบอกว่าน้อยมากๆคราวนี้ข้อจำกัดของมันข้อด้อยของมันนะครับคือเรื่องของช่องว่างของประตูกับพื้นช่องว่างของประตูกับผนังเห็นไหมครับนี่ถ้าพื้นก่อนพื้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำทางสโลปหรือฟุตบาทนะจะเห็นเลยว่ามันมีร่องเนี่ยอยู่ประมาณกว้าง10 เซนนะความสูงก็ขึ้นอยู่กับว่าดินนอกกับตัวอาคารเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยถ้าทุกท่านไม่อยากให้มีร่องตรงนี้ใหญ่เนี่ยต้องเทฟุตบาทออกมานะครับแล้วก็เซาะร่องซ้าหรือเทออกมาให้เป็นสโลปตรงนี้ไม่รวมราคาประตูนะครับต้องทำเพิ่มเติมเอาแต่ถ้าเกิดจบที่ผมเนี่ยมันจะเป็นร่องอย่างนี้เลยแต่หลังเนี้ยมีการทำสโลปนะครับแล้วก็มีการซ้อร่องดังนั้นร่องตรงนี้มันจะหายไปน้อยมากๆแต่อย่าเพิ่งจบนะครับข้อจำกัดของมันเดี๋ยวผมปิดแล้วก็พาไปให้ดูคือช่องว่างระหว่างประตูกับโกดังเห็นไหมครับมันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณ3 เซนติเมตรทั้งด้านข้างและก็ด้านบนที่เป็นชุดลอยของลูกล้อตรงนู้นนะครับตรงนี้ไม่สามารถกันได้ 100% สำหรับงานแมลงอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นบานรางแขวนหรือรางเลื่อนเนี่ยไม่สามารถคุมแมลงได้ 100% นะครับอาจจะต้องไปหาแผ่นใสอะไรมาแปะนั่นก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งอาจจะดูไม่สวยงามแต่ทำเองได้นะครับแต่ผมไม่ได้ทำให้นะจะเป็นรางเลื่อนลักษณะนี้เลยนี่ครับดังนั้นถ้าใครไม่อยากที่จะใช้มอเตอร์เพราะว่าต้องบำรุงทรายเยอะก็มาใช้รางแขวนแบบผมได้เนี่ยครับโครงสร้างเห็นไหมครับมันยึดอยู่กับตัวโครงทัดเนี่ยมันยึดอยู่กับเสาแล้วเราก็มีตัวเกี่ยวออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นช่อนที่เชื่อมอยู่กับตัวโครงทัดตัวนี้ดังนั้นประตูมันโอกาสตกน้อยมากๆเลยก็มีกรอนให้ด้านในนะครับนี่มีกรอนนี่นะครับตัวล็อกด้านในเปิดออกใช้แรงนิดนึงมือ1 มือก็ดันไปนะครับมีสต็อปเปอร์หยุดอยู่ใครมีคำถามข้องสายประตูสไลด์รางเลื่อนบนก็ทักมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเลือกให้ดีๆนะครับนี่คือวิธีการทำประตูสไลด์รางเลื่อนบนนะครับหรือรางแขวนบนนะครับแล้วก็ข้อดีข้อด้อยของมันนะครับถ้าทุกท่านยังไม่เข้าใจไงลองทักไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนถ้า
ใครที่ต้องการลองเลือกให้มันตรงวัตถุประสงค์ที่สุดนะครับผมมันไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าแนะนำว่าให้ทำให้ตรงวัตถุประสงค์ที่สุดนะครับใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้ครับหรือแฮปปี้บ้าน0 8 1 7 0 5 2 1 3 2ทำที่แอดตันใต้ลิงก์นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ